การออกแบบการวิจัยไม่ว่าจะเป็นแบบแผนใดผู้วิจัยมุ่งออกแบบการวิจัยเพื่อให้ผลของการวิจัยมีคุณภาพมีความน่าเชื่อถือได้วิธีการโดยทั่วไปนักวิจัยจะเลือกวิธีการดำเนินการวิจัยที่เหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยแล้วดำเนินการวิจัยเพื่อให้เกิดคุณภาพซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิจัยพึงปรารถนาทุกคนที่ต้องการให้ผลการวิจัยนั้นมีความถูกต้องมีประโยชน์ในการนำไปใช้และเชื่อถือได้สามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงการวิจัยที่มีความแตกต่างกันในแต่ละแบบที่ใช้ในการศึกษาย่อมมีวิธีการศึกษาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับธรรมชาติของข้อมูลและระเบียบวิธีการวิจัยที่นำมาใช้ซึ่งการวิจัยที่เป็นเชิงปริมาณจะมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับคุณภาพด้านความตรงภายในหรือ internal validity และคุณภาพด้านความตรงภายนอกหรือ external validity ส่วนการวิจัยเชิงคุณภาพยังเป็นประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยอยู่มากที่จะกล่าวถึงคุณภาพของการวิจัยเชิงคุณภาพแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ในเรื่องของคุณภาพงานวิจัยในที่นี้จะขอกล่าวทั้งงานวิจัยเชิงปริมาณและงานวิจัยเชิงคุณภาพไปพร้อมๆกันคุณภาพด้านแรกคือความตรงภายในหมายถึงผลของการวิจัยครั้งนั้นสามารถตอบคำถามการวิจัยได้ถูกต้องโดยผลการวิจัยเป็นผลจากตัวแปรที่นักวิจัยทำการศึกษาอย่างแท้จริงโดยไม่มีข้อสงสัยซึ่งไม่ใช่ผลที่เกิดเนื่องมาจากสิ่งอื่นหรือตัวแปรอื่นที่นักวิจัยไม่ได้สนใจศึกษาแต่ไม่ได้ควบคุมแล้วทำให้ส่งผลต่อตัวแปรตามความตรงภายในของการวิจัยนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้วิจัยต้องให้ความสำคัญเนื่องจากมีผลต่อการนำผลการวิจัยไปใช้ตัวอย่างเช่นหากนักวิจัยทางการศึกษาต้องการศึกษาประสิทธิผลของวิธีการสอนแบบใหม่เพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่านของนักเรียนชั้นป .1 ผู้วิจัยจึงได้ประกาศหาครูในเขตอำเภอนั้นที่สนใจเข้าร่วมโครงการในการอบรมวิธีการสอนแบบใหม่จำนวน30คนเพื่อนำวิธีการสอนไปใช้ในภาคเรียนใหม่ที่จะเปิดเรียนนี้จึงมีครูอาสาสมัครเข้าร่วมแต่ผู้วิจัยได้แบ่งเป็นครูกลุ่มทดลองที่เข้าอบรมใช้วิธีการสอนแบบใหม่จำนวน14คนและครูอีก16คนเป็นกลุ่มควบคุมซึ่งใช้วิธีการสอนการอ่านแบบเดิมที่มีอยู่แล้วเมื่อสิ้นสุดภาคเรียนจึงได้วัดความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนทั้ง2กลุ่มพบว่านักเรียนกลุ่มที่ใช้วิธีการสอนแบบใหม่มีคะแนนเฉลี่ยการอ่านสูงกว่ากลุ่มวิธีใช้การสอนแบบเดิมผู้วิจัยจึงสรุปได้ว่าวิธีการสอนแบบใหม่ดีกว่าเดิมจากวิธีดำเนินการดังกล่าวมีข้อน่าคิดว่าผลสรุปของผู้วิจัยมีความถูกต้องเป็นจริงหรือไม่ผลการศึกษานี้มีข้อสงสัยว่าการที่ครูอาสาสมัครจำนวน14คนใช้วิธีการสอนแบบใหม่แล้วผ่านการอบรมอาจจะทำให้ครูมีความกระตือรือร้นในการสอนมากกว่าครูกลุ่มควบคุมเนื่องจากคาดหวังผลลัพธ์ของวิธีการสอนแบบใหม่มากกว่าครูจึงทุ่มเทการสอนมากกว่าปกติซึ่งส่งผลต่อผลสำฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเพื่อให้งานวิจัยมีความตรงภายในผู้วิจัยจึงควรออกแบบการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนต่างๆในงานวิจัยซึ่งมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ควบคุมปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่อาจส่งผลต่อตัวแปรตามให้มีความใกล้เคียงกันทั้งในกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองให้คงไว้แต่ความแตกต่างของตัวจักรกรรมหรือ treatment เช่นความสามารถของครูผู้สอนความรู้พื้นฐานของนักเรียนต้องไม่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมประการที่ 2 การไม่รู้ว่ากำลังถูกทดลองหรือเรียกว่า blind experimental การที่ไม่ให้ผู้ถูกศึกษาเช่นครูผู้สอนผู้ช่วยนักวิจัยนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างทราบว่ากำลังถูกทดลองเป็นการลดความคลาดเคลื่อนของผู้ถูกศึกษาที่เกิดจากการคาดหวังในผลลัพธ์ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อผลการศึกษาที่เกินผลที่จะเกิดขึ้นจริงซึ่งการควบคุมโดยวิธี blind experimental ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
อาจจะทำได้ง่ายกว่าการวิจัยทางการศึกษาซึ่งเป็นการวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับคนการที่จะให้ผู้ถูกทดลองไม่ทราบว่ากำลังร่วมทำการวิจัยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทำได้ยากประการที่3คือทำการเก็บข้อมูลโดยไม่ให้ผู้ถูกศึกษารู้ตัวเช่นบรรลักษ์ห้องสมุดทำการบันทึกพฤติกรรมการใช้ห้องสมุดของนักศึกษาโดยสังเกตพฤติกรรมของผู้มาใช้บริการโดยไม่ให้นักศึกษารู้ตัวแต่อย่างไรก็ดีวิธีนี้ก็มีประเด็นในการอภิปรายถึงจริยธรรมของการวิจัยในมนุษย์ประการที่4คือการตรวจสอบสามเศร้าหรือ triangulation เป็นการใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งหรือเก็บรวบรวมข้อมูลหลายวิธีการที่นำมาช่วยสนับสนุนหรือโต้แย้งสมมติฐานหรือผลการศึกษานั้นวิธีการแบบนี้ใช้กันในวิจัยเชิงคุณภาพซึ่งนักวิจัยใช้การศึกษาในภาคสนามโดยการสังเกตสถานการณ์ร่วมกับสัมภาษณ์เชิงลึกแล้วมองหาประเด็นร่วมจากการศึกษาทั้ง2วิธีเพื่อหาข้อสรุปนอกจากนี้วิธีการตรวจสอบสามเศร้าอาจใช้ร่วมกับการวิจัยเชิงปริมาณที่ใช้กระบวนการวิจัยเชิงปริมาณร่วมกับกระบวนการวิจัยเชิงคุณภาพที่เรียกว่าเป็นการวิจัยแบบผสมวิธีหรือ Mixed Method Design คุณภาพของการวิจัยด้านความตรงภายในการวิจัยเชิงทดลองจะให้ความสำคัญอย่างมากเพื่อพิสูจน์ว่าสาเหตุกับผลมีความสัมพันธ์กันอย่างแท้จริงส่วนในการวิจัยแบบอื่นความตรงภายในก็เป็นสิ่งที่ผู้วิจัยควรให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการวิจัยเชิงทดลองคุณภาพด้านความตรงภายนอกหมายถึงการนำผลการศึกษานั้นไปใช้ในสถานการณ์อื่นก็จะได้ผลเหมือนกับผลการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาครั้งนั้นหรือกล่าวได้ว่าผลการศึกษาสามารถอ้างอิงไปยังบริบทอื่นวิธีการที่ทำให้วิจัยมีความตรงภายนอกมีวิธีการดังนี้คือการศึกษาในสภาพความเป็นจริงในบางครั้งนักวิจัยทำการทดลองด้วยการควบคุมสิ่งแวดล้อมเพื่อไม่ให้มีอิทธิพลต่อตัวไปตามทำให้การศึกษานั้นมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างไปจากสภาพในโลกที่เป็นจริงค่อนข้างมากนักวิจัยควรมีการศึกษาซ้ำในสภาพที่เป็นจริงถึงแม้อาจมีความยืดหยุ่นในการควบคุมตัวแปรด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆบ้างแต่ก็จะทำให้ผลการวิจัยมีความสอดคล้องกับโลกในความเป็นจริงสามารถนำผลการวิจัยไปใช้ในบริบทอื่นได้อีกวิธีหนึ่งคือการเลือกตัวอย่างที่มีความเป็นตัวแทนของประชากรซึ่งการวิจัยเชิงปริมาณจะให้ความสำคัญในการใช้เทคนิควิธีการสุ่มตัวอย่างที่มีความเป็นตัวแทนตามคุณลักษณะของประชากรและมีจำนวนเพียงพอที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าผลการศึกษาเป็นผลการศึกษาจากตัวอย่างอันเป็นส่วนหนึ่งของประชากรและสามารถนำผลการศึกษาไปอ้างอิงไปยังประชากรได้อีกวิธีหนึ่งคือการศึกษาซ้ำในบริบทอื่นในการศึกษาในปัญหาวิจัยเดียวกันหากนักวิจัยคนหนึ่งศึกษาในบริบทหนึ่งกับนักวิจัยอีกคนหนึ่งศึกษาในบริบทที่แตกต่างกันแล้วได้ผลเช่นเดียวกันข้อสรุปจากผลการศึกษาทั้งสองก็จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าสามารถนำไปใช้ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนั่นก็คือมีความตรงภายนอกดังนั้นไม่ว่าผู้วิจัยจะเลือกแบบแผนใดในการวิจัยผู้วิจัยจำเป็นต้องเข้าใจถึงหลักการออกแบบการวิจัยในแต่ละแบบแผนเพื่อให้การดำเนินการวิจัยมีคุณภาพส่งผลให้ผลการวิจัยมีคุณภาพมีความเชื่อถือได้และเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้